สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง BkkPhoto เหมือนเดิมวันนี้เราจะมาใส่ลิ้นนะครับนี่ลิ้นอันนี้ Underboard ข้างนะครับส่วนชิ้นนี้ดิฟหลัง diffuser หลังเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใส่แล้วมันจะหล่อขนาดที่เดิมครับPST การช่างครับรถคันนี้ก็แปลงหน้าจากที่นี่เลยวัดก่อนใช่ไหมมาขอบไม่น่าจะนี่อย่างของนี้ได้ได้ไหมได้นี่ครับอย่างของนี้พรุ่งนี้ไม่รู้พรุ่งนี้ติดธุระได้ครับถึงวันที่5ผมก็เลยกลับบ้านเลยนะไม่ลาแค่วันนี้นี่กับไอ้ข้าวเหลือข้าวกำลังเพลงไหมเท่าไหร่ได้ค่าน้ำมันไปกลับก็ประมาณ 5,000 นะครับไปกลับแล้วนะครับอย่างที่เราไปถ้าขับไม่เร็วก็ลดลงมาหน่อย 3,000 กว่าบาท 4,000 โอ้อันนี้ก็คือเหยียบอย่างเดียวนะดอกให้หมุนไม่ไปไหนใช่ไหมไปบางทีก็2 คนบางทีก็4 คนครับเดี๋ยวเข้าไปที่ที่เหรอครับ